This is the Standard Podcast. Eye-opening for your ears. 8-Minute Historyถ้าท่านสังเกตท่านจะพบนะครับว่าประวัติศาสตร์8นาทีเนี่ยไล่เรียงกันมาแล้วโดยประมาณสัก400เอพิโซดนะครับกว่านี้จะพบว่าตัวเอกของแต่ละเอพิโซดนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายหมดเลยจะมีผู้หญิงจำนวนค่อนข้างน้อยนะครับคำถามก็คือว่าแล้วผู้หญิงเองเนี่ยเริ่มต้นจะมีบทบาทเยอะๆในสังคมเนี่ยเมื่อไหร่การที่หญิงเนี่ยจะมีบทบาทนะครับทัดเทียมกันกับชายก็มีความหมายว่าพื้นฐานทางการศึกษาของผู้หญิงจะต้องถูกวางซะก่อนเราเคยตั้งคำถามไหมครับว่าการศึกษาสำหรับคุณผู้หญิงนี้เนี่ยที่สามารถให้คุณผู้หญิงสามารถเรียนรู้วิทยาการได้ทัดเทียมกันกับผู้ชายเนี่ยเริ่มต้นกันเมื่อไหร่บ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาที่เราได้ยินว่าการศึกษาของคุณผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นการศึกษาเพียงเพื่อให้คุณผู้หญิงนั้นเตรียมตัวเพื่อที่จะไปออกเรือนเช่นคุณผู้หญิงจะต้องเรียนภาษาฝรั่งเศสสำหรับคนที่เป็นผู้ดีในอังกฤษเพราะเวลาที่ออกสู่สังคมโลกแล้วจะได้สามารถพูดภาษากลางของโลกได้2ภาษาด้วยกันแน่นอนที่สุดนะครับว่าทุกอย่างเองมีจุดเริ่มต้นครับการศึกษาของคุณผู้หญิงเองก็เช่นเดียวกันนะครับจริงๆแล้วเราอาจจะได้ยินนะครับคุณผู้หญิงที่เก่งๆเช่นมารีคูรีเป็นต้นนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่จะเป็นเรื่องทั่วไปแต่การศึกษาสำหรับคุณผู้หญิงที่กระจายตัวทำให้ผู้หญิงสามารถเรียนหลักสูตรได้ทัดเทียมผู้ชายนั้นจริงๆเริ่มต้นมาเป็นหลักเวลาแค่ไม่ถึง200ปีแค่นั้นเองนะครับดังนั้นนะครับประวัติศาสตร์8นาทีนะครับในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดคุยนะครับถึงเรื่องของการศึกษาของคุณผู้หญิงในประเทศอังกฤษหรือว่าสหราชอาณาจักรในสมัยที่เป็น British Empire กันอยู่โดยที่เราจะพาทุกท่านเดินทางย้อนกลับไปครับประมาณ130ปีที่แล้วที่เขาเรียกยุคนั้นกันว่าเป็นยุคทองของอังกฤษหรือว่ายุคพระราชินีวิกตอเรียครับซึ่งถือได้ว่าเป็นจุดกำเนิดของโรงเรียนหญิงล้วนแห่งหนึ่งที่กลายมาเป็นจุดตัดของเหตุการณ์สำคัญในทางประวัติศาสตร์มากมายตั้งแต่เรื่องของสิทธิสตรีในเรื่องของการศึกษารวมถึงโรงเรียนหญิงแห่งนี้ครับเป็นโรงเรียนที่ครั้งหนึ่งถูกแปลงสภาพให้กลายมาเป็นกองบัญชาการของกองทัพผสมโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาในอังกฤษในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ในปี 1942 ด้วยซึ่งในช่วงเวลานั้นนะครับครูใหญ่ของโรงเรียนจำเป็นต้องมีการที่จะเปิดซองจดหมายราชการและพบนะครับว่าเธอมีมิชชั่นที่สำคัญมากกล่าวคือใช้เวลาเพียงแค่16วันในการอพยพนักเรียนหญิงในโรงเรียนทั้งโรงเรียนออกไปเพื่อแปลงพื้นที่ของเธอนั้นให้กลายมาเป็นศูนย์บัญชาการของกองทัพสหรัฐท่ามกลางสงครามโลกครั้งที่2สถานการณ์ที่เร่งด่วนแบบนั้นเป็นอย่างไรโรงเรียนนี้เริ่มต้นมาอย่างไรและวางรากฐานให้กับการศึกษาของอังกฤษอย่างไรกันบ้างและนี่คือเรื่องราวของ Wycombe Abbeyซึ่งเป็นโรงเรียนหญิงล้วนซึ่งถือว่าเป็นมรดกตกทอดทางการศึกษานับตั้งแต่ยุควิกตอเรียทีเดียวครับก่อนที่เราจะเริ่มต้นไปที่เรื่องของสงครามโลกอันเป็น1จุดนะครับที่เป็นจุดพลิกผันสำคัญเลยของทางโรงเรียนนะครับเราย้อนกลับไปอังกฤษนะครับในสมัยที่เขาเรียกกันว่าเป็นยุคทองของ British Empire เวลาที่เราเล่าถึงยุควิกตอเรียนะครับต้องเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นยุคที่อังกฤษนั้นมีพื้นที่ทั่วโลกใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ British Empire กินพื้นที่1ใน4ของโลกช่วงเวลานั้นทั้งหมด65ปีของรัชกาลพระราชินีวิกตอเรียเริ่มต้นในปี1836นะครับจนถึงปี1901ถ้าเกิดเทียบกับประเทศไทยครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงปลายรัชกาลที่3รัชกาลที่4จนถึงช่วงนะครับประมาณ30ปีแรกของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับช่วงนั้น Victorian Period ครับกินเวลาประมาณ55ปีถือเป็นยุคทองครับเพราะเป็นยุคที่อังกฤษนั้นนอกจากจะมีการขยายอำนาจไปสู่ทั่วโลกไปแล้วยังเป็นช่วงที่อังกฤษนั้นมีวิทยาการพื้นฐานการศึกษาสมดังการที่เป็นผู้นำของโลกอย่างแท้จริงครับในยุคเวลาดังกล่าวมีบางคนเรียกแบบนี้ว่าเป็นยุคที่ดวงอาทิตย์ไม่เคยตกในแผ่นดินของพระราชินีวิกตอเรียเพราะว่าอาณานิคมของอังกฤษนั้นกินพื้นที่ทุกไทม์โซนของโลกใบนี้ในยุคดังกล่าวในเชิงวิทยาการแล้วครับอังกฤษมีเครือข่ายทางรถไฟที่ยาวที่สุดในโลกพวกเขาเริ่มต้นมีเทเลกราฟหรือว่าโทรเลขมีโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เป็นยุคที่ก้าวหน้าที่สุดแล้วในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติด้วยแต่มีกำแพงหนึ่งอย่างครับที่ยังตั้งอยู่อย่างเงียบเชียบสูงลิบและแข็งแกร่งไม่มีคนสามารถก้าวข้ามผ่านไปได้นั่นคือกำแพงเรื่องของเพศนั่นเองครับทุกคนเชื่อไหมครับว่าในช่วงเวลาดังกล่าวแม้ว่าอังกฤษจะมีประมุขเป็นหญิงก็คือพระราชินีวิกตอเรียครับแต่ว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เลยไม่มีสิทธิ์ในการที่จะได้ไปเรียนในโรงเรียนนะครับลูกสาวของครอบครัวชั้นสูงที่จะเรียนส่วนใหญ่ก็จะเรียนอยู่ที่บ้านเป็นโฮมสคูลกับพี่เลี้ยง
บางทีเรียนวิชาการค่อนข้างจำกัดนะครับเช่นเรียนดนตรีเรียนเปียโนเรียนเย็บปักถักร้อยเรียนภาษาฝรั่งเศสสำหรับใช้งานในการออกงานสังคมวัตถุประสงค์ไม่ใช่เพื่อความรู้ครับแต่เป็นการเตรียมตัวในการที่จะแต่งงานออกเรือนให้กับสามีได้ดีขณะเดียวกันลูกชายของครอบครัวนี้โอกาสทางการศึกษานี่คนละโลกกันนะครับจะได้ไปเรียนที่โรงเรียนชั้นนำของประเทศถ้าเป็นโรงเรียนชั้นนำที่เราคุ้นเคยกันนะครับ Eton Harrow Winchester ซึ่งเหล่านี้คือถือเป็นโรงเรียนที่มีการผลิตนายกรัฐมนตรีผลิตขุนนางแล้วก็แบงเกอร์สต่างๆในอังกฤษส่วนมหาวิทยาลัยครับมหาวิทยาลัยชั้นนำของอังกฤษในช่วงเวลานั้นออกซฟอร์ดก็ดีเคมบริดจ์ก็ดีปิดประตูใส่ผู้หญิงมาหลายศตวรรษเลยนะครับจวบจนกระทั่งปี 1869 ครับก็คือยุควิกตอเรียนนั่นแหละครับมีสตรีนามว่าเอมิลี่เดวิสได้ก่อตั้งวิทยาลัยสำหรับคุณผู้หญิงขึ้นมาซึ่งต่อมากลายเป็น Girton College ซึ่งเป็นวิทยาลัยอุดมศึกษาแห่งแรกในอังกฤษที่รับคุณผู้หญิงเข้าไปเรียนนะครับและในวันที่วิทยาลัยแห่งนี้เปิดประตูเป็นครั้งแรกมีหญิงสาวคนหนึ่งอายุ 22 ปีเท่านั้นเดินเข้าไปศึกษาเป็นคนแรกหญิงสาวคนนั้นมีชื่อว่า Frances Doveหรือว่าชื่อเต็มนะครับคือ Jane Frances Dove เนี่ยเธอเกิดเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน ปี 1847 นะครับที่เมืองบ็อกโดประเทศฝรั่งเศสก็อยู่ทางตอนใต้ของฝรั่งเศสครับพ่อของเธอเป็นบาทหลวงชาวอังกฤษที่ไปประจำการที่ฝรั่งเศสตัวเธอเป็นพี่สาวคนโตของพี่น้องทั้งหมด10 คนเป็นครอบครัวใหญ่นะครับจุดที่น่าสนใจครับคือพ่อของเธอเนี่ยตัดสินใจสอนเธอด้วยตัวเองโดยสอนเคียงข้างกับน้องชายอีกคนนึงนะครับยุคนั้นถือว่าไม่ถูกตามธรรมเนียมสักเท่าไหร่เลยที่จะมีการสอนนะครับหญิงชายอยู่ร่วมกันเพราะปกติแล้วเนี่ยผู้หญิงผู้ชายเนี่ยถูกแยกห้องเรียนกันลูกชายเองโดยธรรมชาติจะเรียนวิชาอะไรกันบ้างแน่นอนเรียนภาษาละตินเรียนคณิตศาสตร์ส่วนผู้หญิงจะเรียนคนละหลักสูตรครับก็จะเรียนวิชาแม่บ้านแต่ว่า Frances Dove นี้เนี่ยเธอได้เรียนเหมือนกับน้องชายครับและเธอพบว่าตัวเองก็ทำได้ดีเรื่องกำแพงทางเพศนี่จริงๆไม่ควรจะมีนะครับเพราะว่าเธอไปเรียนวิชาเดียวกันเรียนภาษาละตินเรียนคณิตศาสตร์เธอก็สามารถทำได้ดีเหมือนกับน้องชายนั่นแหละครับเมื่อเธอเติบใหญ่ขึ้นมาเป็นวัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่ก็ส่งเธอไปที่โรงเรียนประจำหญิงแห่งหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เธอบอกว่าเลวร้ายอย่างที่สุดเลยแต่ว่าประสบการณ์นี้ของเธอครับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความฝันของเธอครับยิ่งใหญ่มากคือเธอหวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะสร้างโรงเรียนประจำหญิงแบบที่ควรจะเป็นถัดมาในปี 1869 เธอเข้าเรียนที่วิทยาลัยของเอมิลี่เดวิสซึ่งต่อมากลายเป็น Girton College ที่เราเกริ่นเอาไว้ตอนต้นโดยตัวเธอเองครับก็จบการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ธรรมชาติหรือว่า natural science ก็คือสาขาวิทยาศาสตร์แล้วครับถ้าเกิดเรามองในยุคดังกล่าวครับจะมีผู้หญิงสักกี่คนที่ได้โอกาสเรียนสาขาพลิกโลกอย่างวิทยาศาสตร์หรือว่า natural science แต่ว่าเธอครับคือหนึ่งในคนแรกๆที่ได้ศึกษาวิชานี้ต่อมาในปี 1877 เธอเริ่มต้นกลายเป็นผู้ช่วยครูที่ Cheltenham Ladies Collegeและในปี 1882 ครับตอนที่เธออายุ 35 ปีเธอได้รับตำแหน่ง Head Mistress ของโรงเรียนเซนต์เลโอนาร์ดที่สกอตแลนด์ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของสหราชอาณาจักรตำแหน่งครูใหญ่ในยุคนั้น Head Mistresses ในยุคนั้นเนี่ยสำหรับผู้หญิงเนี่ยเปรียบเสมือนจุดที่สูงสุดแล้วนะครับในอาชีพครูแต่ว่าเธอครับ Frances Dove เธอไม่ยอมหยุดแต่เพียงแค่นั้นเพราะว่าตัวเธอเนี่ยมองไกลและมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นมากทีเดียวในปี 1896 ครับ Frances Dove เธอตัดสินใจในการลาออกจากตำแหน่งที่เป็นครูใหญ่หรือว่า Head Mistress ของโรงเรียนเซนต์เลโอนาร์ดที่สกอตแลนด์ตอนนั้นเธออายุได้ 50 ปีแล้วตอนนั้นกำลังประสบความสำเร็จสูงที่สุดในอาชีพเลยทุกอย่างดูมั่นคงครับแต่ว่าเธอกลับเลือกที่จะทิ้งทุกอย่างเพื่อไปเริ่มต้นใหม่จากศูนย์เธอนิยามการตัดสินใจในครั้งนั้นในการที่เธอลาออกจากการเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนเซนต์เลโอนาร์ดที่สกอตแลนด์นะครับว่า a great venture of faith หรือว่าการเริ่มต้นเดินหน้าในการใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความศรัทธาครับเป้าหมายของเธอคือการสร้างโรงเรียนประจำหญิงในอังกฤษที่สามารถเทียบชั้นกันกับโรงเรียนประจำชายอย่างอีตันได้ในเอกสารระดมทุนของเธอมีประโยคหนึ่งที่เธอเขียนเอาไว้นะครับระบบการศึกษาที่เสนอนี้มุ่งหวังที่จะทำเพื่อเด็กหญิงสิ่งที่โรงเรียนชายชั้นนำได้ทำเพื่อเด็กชายมาแล้วนี่คือการประกาศไกลๆว่าลูกสาวของคนอังกฤษก็มีสิทธิที่จะได้รับการศึกษาแบบเดียวกันกับคนที่เป็นลูกชายFrances Dove ครับเธอก่อตั้งบริษัทที่มีชื่อว่า Girls Education Company ขึ้นเพื่อที่จะระดมทุนและเล็งเป้าไปที่คฤหาสน์หลังหนึ่งในเมือง High Wycombe มณฑล Buckinghamshire ประเทศอังกฤษย้อนกลับไปครับในศตวรรษที่ 13 พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเคยเป็นของ Abbess of Godstow ซึ่งเป็นแม่ชีอธิการในระบบศาสนาจักรแคทอลิกในยุคนั้นเนี่ยอังกฤษยังเป็นแคทอลิกอยู่นะครับย้อนกลับไป700 ปีต่อมาก็เปลี่ยนมือไปเรื่อยๆนะครับจากตระกูล Archdale ไปสู่ตระกูล Shelburne ซึ่งหนึ่งในสมาชิกตระกูลนี้เคยเป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษในปี 1782เนี่ย
1782 ตรงกับปี 2325 ตรงกับปีกำเนิดของกรุงรัตนโกสินทร์เลยนะครับอันนี้จำง่ายต่อมาในปี 1798 ครับลอร์ดแคริงตันคุณนาคอีกคนหนึ่งก็ซื้อต่อและได้ว่าจ้างสถาปนิกชื่อดังของยุคโรแมนติกเกอร์ธิกที่มีนามว่าเจมส์ไวท์มาออกแบบใหม่และชายคนนี้เองครับเจมส์ไวท์คนนี้ในเวลาเดียวกันเขากำลังออกแบบ Fonthill Abbey ซึ่งเป็นมหาวิหารส่วนตัวที่ใหญ่ที่สุดและตระการตาที่สุดในอังกฤษปัจจุบัน Fonthill ถูกทำลายไปแล้วทำให้ Wycombe Abbey เป็นหนึ่งในหลักฐานด้านสถาปัตยกรรม Romantic Gothic ที่ยังคงเหลืออยู่ในขณะที่สวนรอบคฤหาสน์ถูกออกแบบโดย Lancelot Capability Brown บิดาแห่งภูมิสถาปัตย์อังกฤษคนเดียวกับที่ออกแบบสวน Blenheim Palace และสวนของ Highclere Castleหรือที่ผู้ฟังหลายท่านอาจรู้จักกันในชื่อ Downton Abbey เห็นไหมครับว่าคฤหาสน์หลังนี้ไม่ใช่บ้านธรรมดานะครับซึ่ง Francis Dove ซื้อมาจาก Lord Carrington ในราคา 20,000 ปอนด์ถ้าเกิดว่าคูณอัตราเงินเฟ้อจากวันนั้นมาสู่วันนี้ตอนนี้เป็นเงินหลาย10ล้านไม่ใช่บาทครับปอนด์สเตอร์ลิงไปแล้วตัดภาพมาในวันที่ 23 กันยายน 1896 โรงเรียนแห่งนี้คือ Wycombe Abbeyเปิดประตูต้อนรับนักเรียนรุ่นแรกวันนั้นตรงกับวันครบรอบ60 ปีแห่งการครองราชย์หรือว่า Diamond Jubilee ของพระราชินีวิกตอเรียพอดีเลยมีนักเรียนรุ่นแรกเนี่ย40 คนด้วยกันจากจุดเริ่มต้นเล็กๆ40 คนครับโรงเรียนเติบโตอย่างรวดเร็วในระยะเวลาไม่กี่ปีเลยก็มีนักเรียนเพิ่มจำนวนจาก40 คนเป็น230 คนและครูเยอะถึง50 คนด้วยกันทว่าสิ่งที่ทำให้โรงเรียนแห่งนี้แตกต่างไม่ใช่จำนวนนักเรียนนะครับแต่คือปรัชญาการศึกษา Francis Dove เธอเชื่อนะครับว่าการศึกษาไม่ได้มีแค่ให้สอบหรือแค่พออ่านออกเขียนได้แต่เธอเชื่อครับว่าการศึกษาคือการสร้างพลเมืองเธอกำหนดให้นักเรียนทุกคนต้องเล่นกีฬาเป็นทีมทั้งคริกเก็ตฮอกกี้ลาครอสเพราะเธอเชื่อว่ากีฬาแบบทีมสร้างความเป็นผู้นำสร้างวินัยสร้างจิตวิญญาณของความร่วมมือนอกจากด้านวิชาการยังมีวิชาที่มีการสอนการทำสวนช่างไม้และทักษะชีวิตอื่นๆอีกมากมายเพื่อพัฒนามนุษย์นั้นให้มีความรู้รอบด้านโดยปรัชญานี้ยังคงเป็นแกนกลางของโรงเรียนในเครือ Wycombe Abbey ทั่วโลกจนถึงปัจจุบันนี้ครับกลับมาถึงเรื่องสงครามที่เรากล่าวไว้นะครับถ้าเกิดว่าโรงเรียนนี้เนี่ยถูกก่อตั้งในช่วงปลายรัชสมัยวิกตอเรียก้าวข้ามผ่านมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าจะต้องมีการผ่านสงครามโลกมาแล้ว2 ครั้งนะครับแต่จุดที่สำคัญครับที่เราเกริ่นเอาไว้ก่อนหน้านี้คือโรงเรียนแห่งนี้ถูกแปลงสภาพจากโรงเรียนให้กลายเป็นศูนย์บัญชาการทางทหารของกองทัพสหรัฐอเมริกาที่เข้าไปช่วยกับฝ่ายสัมพันธมิตรในยุโรปรบกับนาซีเยอรมันมันเป็นไปได้อย่างไรเรามาดูตรงนี้กันครับในเดือนมีนาคม 1942 ครับถ้าใครจำกันได้ก็มีความหมายว่า3 เดือนหลังจากการที่สหรัฐอเมริกานั้นประกาศเข้าร่วมรบสงครามโลกครั้งที่2หลังจากถูกที่กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นโจมตีที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ในวันที่ 7 ธันวาคม 1941 นะครับโดยในช่วงเวลานั้นนะครับทหารอเมริกันจำนวนมากถึง 1,250,000 คนถูกส่งข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกมาประจำการที่อังกฤษเพื่อเตรียมการเปิดศึกใหญ่กับนาซีเยอรมนีทางการอังกฤษเองต้องการสถานที่ในการตั้งกองบัญชาการของกองทัพอากาศที่ 8 ของสหรัฐหรือว่า US 8th Air Force ซึ่งเป็นกองทัพอากาศที่จะรับผิดชอบในการทิ้งระเบิดเยอรมนีในเวลากลางวันพวกเขามองหาสถานที่ที่อยู่ไม่ไกลจากลอนดอนแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ไกลจนเกินไปครับมีอาคารใหญ่เพียงพอมีพื้นที่ที่กว้างและอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยจากการทิ้งระเบิดของฝ่ายตรงข้ามก็คือ Luftwaffe กองทัพอากาศของเยอรมันและสุดท้ายพวกเขาก็ชี้ไปที่พื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ของโรงเรียน Wycombe Abbey นั่นเองครับ28 มีนาคม 1942 ครูใหญ่ของโรงเรียนก็เปิดจดหมายและพบนะครับว่าพวกเธอมีเวลาเพียงแค่16 วันเท่านั้นในการอพยพนักเรียนทั้งหมดซึ่งตอนนั้นมีอยู่250 คนนักเรียนเหล่านี้ครับก็ถูกย้ายไปยังโรงเรียนต่างๆทั่วอังกฤษ40 แห่งกระจายตัวกันไปจากนั้นทหารอเมริกันเคลื่อนเข้ามาใช้สถานที่อย่างนี้เป็นฐานบัญชาการมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับว่าคืนแรกนะครับที่ทหารอเมริกันเข้าไปพักในห้องนอนโรงเรียนหญิงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับเพราะว่าในคืนนั้นมีเสียงกดกระดิ่งจากบรรดาทหารอเมริกันทั้งคืนเลยนะครับถามว่าทำไมกดทำไมเพราะว่าในโรงเรียนแห่งนั้นนี้เนี่ยมีการเขียนป้ายเอาไว้ที่ข้างเตียงจากเดิมเป็นเตียงนอนของนักเรียนตอนนี้กลายเป็นเตียงนอนของบรรดาทหารอเมริกัน If distressed during the night please ring for mistress แปลเป็นภาษาไทยว่าถ้าหากว่าคุณต้องการความช่วยเหลือยามค่ำคืนขอให้กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะเรียกพูดง่ายอาจจะเป็นครูหรือสตาฟของโรงเรียน mistress ของอังกฤษในเวลานั้นอาจจะหมายถึงเจ้าหน้าที่เช่นคุณครูแต่ว่า mistress ที่คนอเมริกันเนี่ยเขาแปลออกมาเขาแปลเป็นอีกอย่างหนึ่งครับก็เลยทำให้ทหารซึ่งพบว่าตัวเอง distress หรือว่าเกิดความเครียดนั้นกดกระดิ่งเพื่อที่จะเรียก mistress แต่ mistress ของอังกฤษ
สำหรับคอนเท็กซ์โรงเรียนผู้หญิงกับ Mistress ที่ฐานอเมริกันเข้าใจมันไม่ตรงกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นระบบสื่อสารทั้งโรงเรียนก็เลยพังทั้งโรงเรียนเพราะว่าทุกคนก็พร้อมใจกันกดเพราะว่าต้องการที่จะหา Mistress ในเวลาค่ำคืนนั่นแหละครับตอนนั้นระบบกดกริ่งก็เลยต้องถูกรื้อถอนออกไปหมดเลยนะครับณเวลานั้นพื้นที่ถูกปรับภูมิทัศน์ให้รองรับสถานการณ์สงครามครับชั้นใต้ดินของโรงเรียนจำเป็นต้องมีการนำไปสร้างบังเกอร์ลับที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในอังกฤษภายใต้รหัสปฏิบัติการที่มีชื่อว่า Operation Pine Tree บังเกอร์ Pine Tree ตรงนี้เนี่ยมีโครงสร้าง3ชั้นใต้ดินนะครับพื้นที่รวมแล้ว 23,000 ตารางฟุตลึกลงไป25ฟุตหลังคาเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กหนา10ฟุตทับด้วยดินอีก25ฟุตถามว่าทำไมต้องหนาขนาดนั้นชัดเจนครับมีเอาไว้เพื่อที่จะป้องกันการทิ้งระเบิดครับใช้เวลาก่อสร้าง11เดือนงบประมาณสูงครับ 250,000 ปอนด์ในยุคนั้นก็ถือว่าน่าจะเป็นหลักสัก10ล้านหรือว่าหลาย10ล้านนะครับเงินปอนด์สเตอร์ลิงในยุคปัจจุบันนี้มีระบบปรับอากาศเย็นคงที่20องศามีไฟสำรองมีอาหารมีน้ำสำรองเป็นกองบัญชาการที่อยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบครับพื้นที่200เอเคอร์รอบโรงเรียนมีทหารและเจ้าหน้าที่ประจำการสูงสุด12,000 คนโบสถ์ของโรงเรียนถูกเปลี่ยนเป็นโรงภาพยนตร์สำหรับทหารสนามหญ้าหน้าโรงเรียนถูกเปลี่ยนเป็นสนามเบสบอลสำหรับกองทัพสหรัฐฐานทัพที่ Wycombe Abbey มีรหัสว่า Station 101ถ้าเกิดว่าปกติแล้วรหัสอะไรก็ตามนะครับตัวเลขยิ่งน้อยแสดงว่ายิ่งสำคัญมากแสดงว่า101สะท้อนถึงความสำคัญลำดับสูงสุดเลยทีเดียววันที่ปฏิบัติการที่ Pine Tree Peak ที่สุดครับคือวันที่24ธันวาคม1944อันนี้ถัดมาหลายเดือนหลังจากเหตุการณ์นอร์มังดีตรงนั้นเป็นวันคริสต์มาสอีฟครับมีคำสั่งส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดหนักออกปฏิบัติการ 2,034 ลำพร้อมเครื่องบินขับไล่คุ้มกันอีก936 ลำในวันเดียวนะครับจึงเป็นกองบัญชาการที่มีระบบสื่อสารทางทหารที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ครับหนึ่งในอนุสรณ์สำคัญจากภาวะสงครามก็คือบังเกอร์ Pine Tree ที่ยังคงอยู่จวบจนปัจจุบันนี้ในปี 2013 ก็คือ 13 ปีที่แล้วสถานที่อย่างนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ระดับ Grade 2 ของอังกฤษครับในขณะที่บังเกอร์ Pine Tree กลายเป็นมรดกประวัติศาสตร์แต่ว่ามรดกที่แท้จริงของโรงเรียนแห่งนี้คือบรรดาศิษย์เก่าที่ผ่านโรงเรียนนี้ระบบการศึกษานี้ออกไปครับจึงอยากจะเล่าถึงศิษย์เก่าสำคัญ4คนให้ได้รู้จักกันครับท่านแรกครับก็คือ Baroness Elspeth Howe หรือว่า Elspeth Rosamund Morton Howe เธอเกิดในปี 1932 ครับก็คือช่วงระหว่างสงครามโลกทั้ง2ครั้งเข้าเรียนที่ Wycombe Abbey ก่อนที่จะไปศึกษาต่อที่ London School of Economics ต่อมาครับเธอกลายมาเป็นนักรณรงค์เพื่อโอกาสที่เท่าเทียมที่มีอิทธิพลคนสำคัญเลยของอังกฤษระหว่างปี 1975 ถึง 1979 เธอดำรงตำแหน่งรองประธาน Equal Opportunities Commission ซึ่งเป็นองค์กรของรัฐที่จัดตั้งขึ้นภายใต้ Sex Discrimination Act เพื่อขจัดการเลือกปฏิบัติทางเพศและต่อมาครับเธอกลายมาเป็นประธานของ Broadcasting Standards Commission ในปี 2001 เธอได้รับการแต่งตั้งเป็น Life Peer ในสภาขุนนางในตำแหน่ง Baroness Howe of Ilkley-Courtท่านที่2ครับคือ Penelope Fitzgerald สตรีที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเขียนชาวอังกฤษที่สำคัญที่สุดในยุคหลังสงครามโลกครับเรื่องราวของเธอคือ Penelope Fitzgerald น่าทึ่งมากครับเพราะว่าเธอเริ่มต้นเป็นนักเขียนตอนที่เธออายุเนี่ยนะครับเกือบ60 ปีไปแล้วในปี 1979 ครับเธอคว้ารางวัลที่มีชื่อว่า Booker Prize ซึ่งเป็นรางวัลวรรณกรรมสูงสุดของอังกฤษจากนวนิยายที่มีชื่อว่า Offshoreนวนิยายของเธอได้รับการแปลเป็นภาษาหลากหลายภาษาและเป็นแรงบันดาลใจให้นักเขียนรุ่นใหม่ทั่วโลกเลยนะครับโดยสิ่งที่เธอได้ทำให้โลกได้เชื่อนะครับว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปสถานการณ์เริ่มต้นทำสิ่งที่ตัวเองรักท่านที่3ครับคือ Baroness Elizabeth Butler Sloss บุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ระบบตุลาการของอังกฤษเธอเกิดในปี 1933 ครับเธอเข้าเรียนที่นี่และศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยโลซานในสวิตเซอร์แลนด์ในปี 1979 เธอได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้พิพากษาสูงสุดคนที่4ของอังกฤษนะครับและในปี 1988 เธอกลายมาเป็น Lord Justice of Appeal คนแรกในประวัติศาสตร์ของอังกฤษอีกด้วยตลอดอาชีพการทำงานครับเธอเป็นผู้พิพากษาในคดีสำคัญระดับชาติในหลายคดีรวมถึงประธานในการไต่สวนการเสียชีวิตของเจ้าหญิงไดอาน่าและโดดี้อัลไฟเอตท่านที่4 Sarah Springman วิศวกรระดับโลกและอดีตนักไตรกีฬาอาชีพเลยนะครับเธอเคยดำรงตำแหน่ง Rector ของ ETH Zurich ในสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นหนึ่งในสถาบันด้านวิศวกรรมและวิทยาศาสตร์ที่ดีที่สุดของยุโรปและของโลกก่อนที่เธอจะมาดำรงตำแหน่ง Principal ของ St Hilda's College ที่ Oxford ในปัจจุบันครับเวลาที่เราพูดคำว่า Legacy หรือมรดกทางประวัติศาสตร์หลายคนอาจมองในแง่ของการยกย่องเชิดชูเรียนรู้จากอดีต
แต่ทว่าอีกมิติหนึ่งซึ่งส่วนตัวของเฮียในฐานะคนที่ชอบประวัติศาสตร์นะครับมองว่ามีคุณค่าไม่แพ้กันก็คือการเป็นต้นแบบเป็นแรงบันดาลใจส่งต่อมรดกที่ดีงามเหล่านั้นจากรุ่นสู่รุ่นสิ่งนี้สอดคล้องกับปณิธานในการดำเนินการของ Wycombe Abbey International ที่ประกาศเอาไว้อย่างชัดเจนว่า because legacy is not what we keep it's what we pass on เพราะว่าตำนานหรือ legacy นั้นไม่ใช่สิ่งที่เรารักษาเอาไว้แต่เป็นสิ่งที่เราจะส่งผ่านต่อไปจากรุ่นสู่รุ่นครับ130 ปีผ่านไปแล้วหลังจากที่ฟรานซิสโดฟได้เปิดประตูโรงเรียนต้อนรับเด็กผู้หญิง40 คนครับในวันครบรอบ Diamond Jubilee ของพระราชินีวิกตอเรีย Wycombe Abbey ได้ขยายเป็นเครือข่ายโรงเรียนระดับนานาชาติเริ่มต้นจากสาขาแรกในเอเชียครับที่เมืองฉางโจวประเทศจีนในปี 2016 หรือ 10 ปีที่แล้วตามด้วยที่ฮ่องกงหังโจวและหนานจิงในเดือนสิงหาคม 2026 นี้เองนะครับก็คืออีกไม่กี่เดือนนับจากนี้ Wycombe Abbey กำลังจะเปิดสาขาในกรุงเทพมหานครภายใต้ชื่อ Wycombe Abbey International School Bangkok ตั้งอยู่โดยพื้นที่ 168 ไร่ครับติดสนามกอล์ฟธนาซิตี้คันทรีคลับที่เขตบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนอกเหนือไปจากนี้ยังมีแผนการในขยายต่อไปที่สิงคโปร์และเกาหลีใต้ในปีหน้า 2027 อีกด้วยสำหรับรายละเอียดของแคมปัสที่กรุงเทพนะครับมีหลักสูตร British Curriculum ครบวงจรครับตั้งแต่ Nursery อายุ 2 ปีจนถึงอายุ 18 ปีเป็นเส้นทางการศึกษาแบบ 16 ปีและมีระบบแบบ boarding แบบอังกฤษพร้อมตัวเลือกหลากหลายตั้งแต่นักเรียนไปกลับหรือว่า day school จนไปถึงโรงเรียนแบบประจำหรือว่า boarding school แบบเต็มเวลาด้วยจุดที่น่าสนใจคือปรัชญาของโรงเรียนยังคงเป็นปรัชญาเดิมที่ฟรานซิสโดฟวางเอาไว้ตั้งแต่ปี 1896 คำขวัญของโรงเรียนคือ Every child can excel ศักยภาพแห่งความเป็นเลิศล้วนมีอยู่ในตัวเด็กๆทุกคนมีกระที่น่าสนใจนะครับคือแคมปัสที่กรุงเทพนี้ก็จะมีครูใหญ่ก็คือฟิโอนาแอนโจซึ่งเธอมีประสบการณ์เป็นผู้อำนวยการของ Top Independent School ในอังกฤษมากกว่า 25 ปีครับทั้งนี้เพื่อให้เห็นผลลัพธ์ของปรัชญานี้ผมเลยขอเล่าสถิติการเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยในปี 2025 หรือปีที่แล้วให้ฟังคร่าวๆครับในจำนวนศิษย์เก่าที่จบการศึกษาทั้งหมดเลยนะครับ 38% ได้รับการตอบรับนะครับจากมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับ QS Top 10 ของโลกส่วน QS Top 50 อยู่ที่ 74% ที่น่าทึ่งที่สุดครับคือ 90% ของศิษย์เก่าทั้งหมดได้เข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับนะครับ QS Top 100 ของโลกทั้งนี้ครับถ้าเราแยกตามแคมปัสของแต่ละประเทศจะเห็นภาพที่น่าสนใจนะครับโดยในฝั่งสหราชอาณาจักรศิษย์เก่า 90% ได้รับการตอบรับจากกลุ่ม Russell Group ซึ่งเป็นกลุ่มมหาวิทยาลัยวิจัยชั้นนำของอังกฤษซึ่งในจำนวนนั้นครับ 35% นั้นเข้าสู่กลุ่ม G5 ที่รวมถึง Oxford Cambridge Imperial College ที่ลอนดอน London School of Economics หรือว่า LSE UCL University College of Londonในขณะที่ฝั่งสหรัฐล่ะครับ 18% ของศิษย์เก่าสมัครเข้ามหาวิทยาลัยในสหรัฐและได้รับทุนการศึกษารวมกว่า 1.1 ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยที่ออสเตรเลียครับผู้สมัคร 100% ได้รับการตอบรับจากมหาวิทยาลัยท็อป 5 ของออสเตรเลียขณะที่แคนาดา 90% ของผู้สมัครสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยท็อป 5 ของแคนาดาได้สำเร็จนอกจากตัวเลขของการเข้ามหาวิทยาลัยไปแล้วครับอยากจะเล่าให้ท่านฟังถึงผลสอบแคมปัสในประเทศจีนซึ่งเป็นแคมปัสในเอเชียที่มีโมเดลใกล้เคียงกันกับโปรเจกต์ที่กำลังเปิดในกรุงเทพมหานครนะครับสำหรับ Wycombe Abbey ฉางโจวหรือว่า WASCZ ซึ่งเป็นแคมปัสในจีนเปิดมาตั้งแต่ปี 2016 นั้นในการสอบ IGCSE แล้วก็ A-Level ซึ่งเป็นระดับมัธยมปลายนะครับเขาเรียน 4 ปีนี้นะครับของ Cambridge International และ Pearson Edexcel ประจำปี 2025 นักเรียนของโรงเรียนทำคะแนนสูงสุดในระดับต่างๆ 5 รายการในปีเดียวแจกแจงให้ฟังดังนี้ครับอันดับที่ 1 เลยคะแนนสูงสุดของโลกหรือว่า World Highest Mark ในวิชา IGCSE Further Mathematics หมายความว่าในปีนั้นบรรดานักเรียนทั่วโลกที่สอบวิชาเดียวกันไม่มีใครทำคะแนนได้สูงกว่านักเรียนที่นี่อันดับที่ 2 คะแนนสูงสุดของทวีปเอเชียในวิชา A-Level English Language น่าทึ่งมากครับเพราะเป็นวิชาภาษาอังกฤษที่นักเรียนจีนทำคะแนนได้สูงที่สุดเลยในทวีปอีก 3 รายการคะแนนสูงสุดในระดับชาติของประเทศจีนครับในวิชา GCSE Statistics GCSE Music และ A-Level Fine Art สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องยืนยันว่าโมเดลการศึกษาของ Wycombe Abbey ไม่ได้สร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมเฉพาะในอังกฤษเท่านั้นแต่สามารถสร้างผลลัพธ์ในระดับโลกได้และหากเราย้อนกลับมาดูที่ Wycombe Abbey UK สถาบันต้นกำเนิดในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาครับศิษย์เก่าเฉลี่ย 28% เข้าศึกษาต่อที่ Oxford และ Cambridge ทุกปีในปี 1896 ครับหญิงสาวคนหนึ่งลูกบาทหลวงเมืองเล็กๆของฝรั่งเศสเธอกล้าตั้งคำถามที่ไม่มีใครกล้าถามในยุคนั้นคำถามที่ว่าทำไมลูกสาวของเราจึงไม่ควรได้รับการศึกษาแบบเดียวกันกับลูกชายคำถามตรงนี้ครับนำไปสู่โรงเรียนที่ผ่านเหตุการณ์สำคัญของโลกมานับไม่ถ้วน
ในวันนี้130 ปีให้หลังคำตอบของเธอกำลังจะเปิดประตูต้อนรับเด็กไทยอย่างเป็นทางการแล้วประวัติศาสตร์นั้นไม่ได้ถูกจำกัดเพียงแค่อยู่ในตำราครับบางครั้งมันเดินเข้ามานั่งในห้องเรียนของลูกหลานของเราและนี่คือเรื่องราวของวิคอมแอบบี้มรดกการศึกษาจากยุควิกตอเรียนสู่ยุคปัจจุบันครับ The Standard Podcast Eye Opening for Your Ears